โอ้จะมายังดอกแตกเงาอยู่มันปิ้งไก่ยกบอกก็สอเว้ยยายอุ้ยจะคือมันนั่งหนาไร้ทำทายแท้นั่นเอ้ยบอกหลายเทื่อแล้วแม่นบ่ว่าอย่าเว้าให้เอ้ยแบบนี้เขาเล่นซื้อดอกจะสะเทียดขึ้นหลายเครียดตัวมาว่าเอ้ยหน้าลายในบ้านนี้บ่มีผู้ใดงามเท่าเอี้ยข่อยดอกอีหลีนี่ติลาข่อยเว้าเล่นบอกแล้วไปเอาเงินน้ำเพิ่นก็คือคือส่วนกันไปตึกแห่แต่เอ้ยมันไอ้ยังลูกพี่ตีว่าสิส่วนไปกักป่าเฮ้อตีสนอกครับอันนี้ให้ก่อนโอเคเลยจักหน่อยใบเศร้ามาเด้อปีเด้อเรียนบาทเอ้ยจักหน่อยเป็นใบร้อยให้ในเด้อใส่ถุงเสือไว้ใหญ่เป็นจังไดอยู่ดีสบายเพราะซุมื้อนี่เอาก็อยู่ดีสบายอยู่ด้วยล่ะข่อยซีกมาไม่ข่อยเราเป็นบ่พ่อจังได๋บุใหญ่ก็เป็นบ้าไม่แท้ที่ได้บุเอ้ยก็คิดว่าอยู่โตไปยังคือสิกไว้แท้สิกกับบ่สิกอันธรรมดาสิกเครื่องเดียวสิกเครื่องเดียวเราก็บ่ไว้ใจเอาไว้ใจหยังก็ย่างหากินบ่รอดกันบ่รอดข่อยสิบวชขึ้นคือเก่าซั่นดอกถ้าสิเบิดมันสิบวชขึ้นยากโอ้หัวคิดดีเนาะว่าแต่เอี้ยเห็นตาถามนี่ถามหยังอันเป็นล่าเป็นรอยจังซี่หน้าตาแบบนี้เป็นหยังล่ะมักเบาแน่จักหน่อยบ่ซั่นดอกก็มักเป็นละเนาะไผสิมักบ่าวบ่เป็นเอื้อยก็มีหัวจิตหัวใจตัวแม่นเด็ดแล้วเนาะลอยก็ลอยแต่คนอันนั้นมันบ่ลอยว้าวจักเว้าหยังดอกเศร้าว่าแน่ใหญ่จ้ามื้อนี้เป็นมื้อพัดมื้อนัดเพิ่นเด้เพิ่นสิมาเอาเงินนำเฮามาทวงหนี้ทวงสินเฮาสิได้เงินใส่ให้เพิ่นก็นี่ล่ะก็คอยสิๆมาเบิ่งดูแลเจ้านี่ล่ะนั่นแล้วเลี้ยงนี่เลี้ยงสินเลี้ยงครอบครัวลำบากโอ้ยบ่แม่นเขาเจ้ามาทวงเงินอีกเจ้าตินั่นแหละอีพ่ออีแม่ก็บ่อยู่เด้นี่อันมาเอ้ยคันคนมาทวงนี่การคอมันตายโลดเด้อมันสิรู้จักอยู่บ่ล่ะจักเอ้ยจับมันตายได้มั้ยเลี้ยงหมาจังได๋จังเลี้ยงจะเป็นถึกลักษณะมันเนาะเป็นหยังเลี้ยงหมาแล้วแต่เฮาก็แม่นอีหลีว่าจะข่อยมาก็เฮาโลดเว้นเอ้ามานั่งหาหลายทำตาอยู่แท้เป็นหนี้เป็นสินคนใครสิเอาไปส่งมึงเป็นไผมึงยังมาวายกูแบบนี้ข่อยเป็นลูกจ้างเพิ่นบอกว่าให้มาถามเอาหนี้นำเจ้าลูกจ้างเพิ่นน่ะแม่นไผไม่ไงต้องพันบ่ให้เอาบ่ให้จังได๋ข่อยกลับคืนก็บ่ได้คันบ่ให้ข่อยนั่นข่อยก็สิถูกฟ้าถูกด่าคือเก่าให้บ่ได้ยังว่าบ่ได้ก็คือบ่ได้แท้โอ้โหยากอุ้ยอายไม่ข่อยแตกอุ้ยไอ้ผมสีม่วงเจ้าก็รอแต่แพ้โอ้ยน้องละเจ้าก็สื่อตำแต่ไอ้ให้บอกมึงอยากเล่นเลขบนกูก็เล่นเลขล่างมึงก็แล้วไอ้โอ้ยละเป็นคนบ้านใดมันคืองามแท้หนูอยู่กลุ่มทงกุมทงสะโพกหน้าตัวมันออกบ่น้ำเต็มหน้าอีกหามึงอันหนูชื่อจืนเด้อพี่ชื่อจืนไอ้เจ้าชื่อว่าจังใดไอ้ชื่อจอยจืนกับจอยจอจานไม่เห็นกันอีหยังสิเกิดขึ้นจึกไอ้โอ้ยไอ้เห็นตัวที่แรกโอ้ยคิวกองขน้องสินบ้องโอ้ยเป็นผู้หญิงในอุดมการณ์ของไอ้เลยอุดมคติของไอ้เลยโอ้ยละโอ้ยไอ้เห็นตัวมาที่แรกไอ้มาแม่นั้นนั่งฟ้าโต๊ะขี้ดินเป็นตะเก็บขี้แต่นั่งฟ้าคนนั้นตีอันหนูคือกันล่ะว่าตาไอ้โผล่ออกมาจากคางผู้นั้นน่ะหนูว่ามันไอ้นั่นว่ามันเทวดาขึ้นจากขี้ดินไหมโอ้ยลาตัวยืนท่านี่ไอ้ทอมันคือนกขุมหนูเป็นพี่น้องกันกับนกขุมตัวมันจะแคบเรียนใส่ไอ้เป็นตะยานแท้อันต้องไปกินโตเนี่ยบ่แม่นหนูบอกน้ำผู้ชายโดนบ่ได้จนน้ำลายแตกตัวโอ้ยมันเป็นตะยานคือกระเทยกาลสินแท้แบบนี้รวบใหญ่เป็นยังมันยังเขามาท่วงนี่ขอสิจัดการมันเองสิจัดการจังไหนขอสิรอมันไปฆ่าอะไรกูไปน้ำหัวหามันดอกไม่ยังเกี่ยวกูไปฆ่าวะนี่หามึงกูบ่ฆ่าให้ตายดอกอุ้ยฆ่าแบบสันเพฆ่าแบบลึกซึ้งไอ้สิมาถามเอาเงินมันหนีตีนั่นแหละปันได้เสียไปจ่ายเพิ่นจะให้ได้มาดูถั่วเขาพวกหนูแห้งหาข้อห่วงแล้วตีโอ้ยไอ้สิจ่ายดอกก่อนเถอะน้องว้ายนี่เนี่ยไอ้ชายมาไม่หยังเราไม่หยังเราเพิ่นสิจ่ายดอกมันจีท่านบ่เดียวนี่เพิ่นสิจ่ายดอกก่อนว่าซั่นเป็นเฮือหรือยังนี่ยังตาย
อันหนูจะไปเอาดอกน้ำเพลินเหรอ อยู่ใส่เรา มันว่าโอ้ย ก็สู้กูเล่นนะมินี่คือกูเข้าไปบ้านผีสิงนี่ล่ะ เป็นตื่นเต้นอยู่บ่เศร้ามึงอย่าหลอกกูหลายบ่แม่นในงานกาซาด เนี่ยกระย่า จ้า ต้องใส่อารมณ์จังหน่อย ไอ้ายอันดอกพวกเจ้ามีหลายปันไดสิตัดดอกก้อนนั่น อะไรพอได้ตัดอยู่ อยู่ใช้ไอ้ายพาหนูไปเอาชัว ไอ้เอาไว้ใต้ตารางเล่าพุ่นละ จอยมาเอาไว้ลุมแท้ อยู่ใส่ อยู่ตารางเราปะนะ ว่าเจ้าได้ดอกแม่นบ่ เออ ผมสิทามเอาตัวเดียง ทำให้มันได้เด้อ โอเค มา แต่ว่าขาดอยู่ใบจากไฟสิให้บาทน่ะ ไม่หยัง เดี๋ยวไปเอา สิเอาดอกเอาต้นก่อน เออ ไอ้ เออ อยู่ไก่บ่ตารางเราเจ้านั่น มึงบ่ไกลละ ถ้าหนูไปทอะ จากตารางเรามานี่ซ้ำกันเลย แม่นละไป มาอย่างมาจากน้อยเฮียมึงกับโฟดคักตัวนี้ มันเลย ไอ้ ฮะ เฮายางน้ำก้นกันมันคือหยังนี่ ฮะ เฮายางน้ำก้นกันจังสีมันคือหยัง คือแมงเมาหัวขาด มาสออะไรยัง อ้าวเป็นเจ้าได้ละ